วัสดีค่ะคลินิกกฎหมายแรงงาน EP ที่ 17 วันนี้นะคะแอดมินโบวี่เนี่ยได้นำเรื่องที่แฟนเพจคลินิกกฎหมายแรงงานค่ะได้อินบ็อกซ์เข้ามาสอบถามว่ากรณีที่เพื่อนร่วมงานเนี่ยทำตำแหน่ง IT แต่ถูกย้ายไปทำฝ่ายบัญชีแบบนี้เป็นธรรมหรือเปล่าเพราะข้ามสายงานมากเกินไปให้มีผลในวันที่1นี้ด้วย ก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดเนี่ยฝากเพื่อนๆพี่ๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับแอดมินโบวี่ด้วยนะคะถ้ากดแล้วก็ไปรับฟังกันเลยค่ะอำนาจในการโยกย้ายตลอดจนการให้ความดีความชอบแก่ลูกจ้างเป็นอำนาจการบริหารของนายจ้างที่จะกระทำได้เพื่อให้กิจการของนายจ้างบรรลุผลและมีประสิทธิภาพเกิดประโยชน์แก่กิจการของนายจ้างมากที่สุดค่ะแต่ก็ใช่ว่าจะย้ายไปไหนก็ได้ เพราะต้องมีหลักการในการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงดังนี้ค่ะ ข้อที่ 1 ตำแหน่งใหม่ต้องไม่ต่ำกว่าเดิม ข้อที่ 2 ค่าจ้างต้องไม่ต่ำกว่าเดิม 3. ต้องกระทำด้วยความเป็นธรรม ซึ่งเป็นธรรมในที่นี้พิจารณาจากโครงสร้างของนายจ้าง และพิจารณาจากลักษณะงาน เช่น หากเป็นงานที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์เป็นพิเศษหรือเฉพาะทาง แล้วถ้าย้ายไปตำแหน่งที่ไม่ต้องใช้ความรู้ความสามารถพิเศษ ก็ถือว่าต่ำกว่าเดิมค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อ 4 ต้องกระทำด้วยความเป็นธรรม ซึ่งการย้ายที่จะเป็นธรรมหรือไม่เนี่ยต้องพิจารณาถึงความจำเป็นของนายจ้าง และความสุจริตของนายจ้างด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ หากข้อเท็จจริงปรากฏว่าลูกจ้างเนี่ยมีความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง แต่ต้องย้ายงานไปในสายทางที่ไม่เกี่ยวข้องเลย ค่าจ้างต่ำกว่าเดิมอีกด้วย ไม่มีโอกาสเจริญเติบโตในหน้าที่การงานคำสั่งเช่นนี้ของนายจ้างอาจจะถือว่าเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย และไม่เป็นธรรม ไม่มีผลบังคับใช้แก่ลูกจ้างค่ะ และการที่ลูกจ้างจะปฏิเสธไม่ยอมทำงานในตำแหน่งใหม่ที่ต่ำกว่าเดิม จึงไม่เป็นการฝ่าฝืนคำสั่งอันชอบด้วยกฎหมาย และเป็นธรรมของนายจ้างตามพรบคุ้มครองแรงงานนะคะ หากนายจ้างเนี่ยจะเลิกจ้างด้วยเหตุผลนี้ก็ต้องจ่ายค่าชดเชยและค่าบอกกล่าวล่วงหน้าให้แก่ลูกจ้าง อีกทั้งการถูกเลิกจ้างด้วยเหตุผลนี้ยังถือว่าเป็นการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมค่ะอ้างอิงตามคำพิพากษาฎีกาที่ 4030/2561 ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะในเคสนี้เนี่ยต้องไปดูข้อเท็จจริงโดยรวมด้วยว่าการย้ายตำแหน่งงานเป็นไปตามหลักทั้ง 4 ข้อข้างต้นนี้หรือไม่เพราะบางรายเนี่ยที่มาปรึกษาก็เล่าข้อเท็จจริงเป็นบางส่วนและเฉพาะแต่มุมมองของตนทำให้ลูกจ้างเองเนี่ยประเมินผิดพลาดและฝ่าฝืนคำสั่งนายจ้างที่ชอบด้วยกฎหมายและผลก็ตรงกันข้ามกับหลักกฎหมายและฎีกาดังกล่าวนะคะสำหรับใครที่อยากอ่านบทความยาวๆหรือฎีกาเต็มๆก็สามารถเข้าไปอ่านได้ในเพจคลินิกกฎหมายแรงงานแล้วโบวี่ก็ขอฝากเพจไฟล์ My Royal ไว้ด้วยนะคะโบวี่สัญญาค่ะว่าจะเอาบทความที่เกี่ยวกับคดีอาญาของเพจไฟล์ My Royal เนี่ยขอบคุณสำหรับที่รับฟังจนจบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ